ก็ท่านใดสนใจก็แวะไปดูไปชมนะครับตรงนั้นได้นะครับก็อีกนิดนึงนะครับก็ผมอยากให้ทุกท่านดูนอกจากตู้ลำโพงแล้วนะครับเรายังมี power amp นะครับตัวเซนเซอร์ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับอยากให้ไปดู system นะครับในการจัดระบบนะครับในการใช้งานจริงๆว่าเราใช้รูปแบบไหนนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับแล้วก็ข้อมูลเทคนิค data ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์เนาะท่านใดที่สนใจก็คุยกับผมได้นะครับผมอยากทำความรู้จักกับทุกท่านนะครับเพราะว่าผมก็เป็นน้องใหม่ในวงการนะครับก็เนื้อตัดตัวด้วยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงที่มันใกล้เคียงกับการใช้งานจริงๆนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบนิดนึงอาจจะมีเพลงสากลที่เป็นภาษาอังกฤษบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองรับชมรับฟังกันครับผมขอบคุณครับเพลงที่เปิดแล้วตำรวจมาตอนนั้นน่ะเนี่ยกูจะอีกละ1 2 3ต้องเป็นจริงนี่เปิดโอ้ยจริงนี่เปิดด้วยทั้งคู่When it comes to bury me, put a fifth of rum in my hand. Might as well come and take my soul, 'cause I can take it to the promised land. Well, so I can die easy. Seas are cold for senses. The boss wanna know what's going on. So Joseph and Mary hit the road, with Mary nigh on 9 months gone. And you know we're talking about a hell of a walk, and they had no place to stay. They tried the inns and the hotels. The message was plain as day. You get no refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge.
ครับสำหรับ ATV ครับผมน้องแค่นะครับหน้าขึ้นไหลให้เลยโอ้ต่อไปนะครับเพลงของ DJ Audio นะครับ